วันนี้น้องมาตามาเที่ยวฟาร์มแกะนครนายกนะครับมาตานี่ไงแพรอทเดี๋ยวอะไรเนี่ยนี่ไงใช่ไหมใช่แพรอทปะไม่ใช่นกจิ้งเนี่ยมันขยับได้ด้วยลงมาตาอยากเจอก็ไปเหยียบเลยอุ้ยปิ่นของรักแท้ยุบน้ำกระเด็นเลยไปปิ่นตัวอะไรนะมันจะเหรอชอบไหมนี่ไงทางเข้านี่ไปดูข้างในนี่ยังไม่ถึงเลยนี่ไงตัวอะไรเนี่ยที่เล็กเหรอนี่แพรอทของจริงนี่มาตาไหนนี่มาตานี่แครอทเนี่ยจริงเลยน่ากินขนมด้วยไหนนี่ไงบิงใช่ไหมเนี่ยตัวดำเนี่ยใช่ไหมใช่บิงไหมเขาให้อยู่แล้วลูกนี่ไงอย่ายื่นมือไปนะลูกอย่ายื่นมือไปนะลูกมันตัดขนไปแล้วนะโอ้เยอะเลยอ่ะนะตาชอบไหมเนี่ยมีมาด้วยคนนี้เปล่าแบบนี่เรามาดูม้าดิมาดูม้าเปล่าเอาเล่นดิเอาเล่นมันร้อนมากลูกตกใจหมดจู้โอ้ไหนพี่จิมลงสไลเดอร์ไหนมาตาลงอันนี้เหรอจู๊โอเคพี่จิมอย่าขึ้นทางนั้นนะเดี๋ยวหน้าคว่ำไปนี่มาขึ้นทางน้องขึ้นเนี่ยทางบันไดสีส้มเนี่ยมาขึ้นทางบันไดสีส้มเนี่ยได้ไหมลูกตะเอ๋ไปอันนู้นน่ะต้องเหยียบอันนั่นไงลูกอันสีแดงอ่ะเนี่ยโอ้มาตาดูนี่มีไดโนเสาร์พันธุ์อะไรมั้งเนี่ยมาตารู้จักไหมมันต้องมาปีนข้างนอกนี่ลูกนี่ตัวนี้มาตารู้จักเลยชื่ออะไรนะเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไรนะไทยเจลาท็อปแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้ไม่รู้จักขึ้นรถไฟกับพี่ติมเลยพร้อมเดินทางหรือยัง
เดินทางกับพี่ติมไปนะจักดูสโนไวท์เหรอสโนไวท์อยู่ไหนสโนไวท์กับคนแคะโอ้มีคนแคะเอ้าไหนมีบ้านเจ้าหญิงเหรอไหนมาตานับคนแคะที่มีกี่คนเนี่ยมาตาคิดว่าคนนี้ชื่ออะไรชื่อสลิปปี้ใช่ไหมมาตารู้จักขนมนี้ไหมชื่ออะไรคะมากะลอโอ้สวยจังเลยของจริงเลยอ่ะไหนเดินผ่านโอ้ระวังไดโนเสาร์นะเนี่ยน่ากลัวมากเลยโอ้ทีเล็กดักมาตายอยู่ข้างหน้าแล้วลบลงนั่นไงแล้วลิ้นนะนี่ไงนกยุงบ้างใช่ไหมใช่นกยุงไหมสวยมากๆเลยนั่นลางเวลาเป็นจุดๆเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะนี่ไงมาตาเห็นไหมนี่กวางจริงเลยนึกไงพี่จีเหมือนในการ์ตูนที่พี่จิมดูป่ะที่ลายเป็นจุดๆเลยใช่ไหมโอ้ดูยาสีสวยเลยโอ้ยสีเป็นเรนโบว์เลยใช่ไหมมาออกทางนี้โอ้ยแอปเปิลนี่แอปเปิลของใครเนี่ยกัดแหว่งไปแล้วใช่ไหมแอปเปิ้ลอันนั้นแอปเปิ้ลยังไม่ได้กัดของสโนไวท์ไหมใช่ไหมของสโนไวท์กัดไปแล้วนู่นสงสัยเนื้อไปดูม้าต่อนะเหมือนในการ์ตูนเลยนะก็เป็นลายจุดๆนะเดินมาหามาตาแล้วคนนี้หรือเปล่าใช่ไหมระวังหนักเขาเขียนว่าอะไรนะมาตาป้ายนะระวังม้ากัดโอ้ม้านี่สีขาวเลยเห็นไหมพี่ไปที่มาไม่หนูได้ไปไม่เหม็นหรอกไหนมาดูดักมาตามมาดูทางนี้เร็วมาเร็วไหนล่ะน่าดูมานี่ตัวใหญ่เลยตัวนี้ของปลอมนะโอ้ยมีแม่เป็ดกับลูกเป็ดด้วยของปลอมครับตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยในนี้มีอะไรไหมพี่จิมมาตอนตรงนี้มีไก่เยอะเลยอ่ะไก่อะไรเนี่ยทำไมมันขนฟูๆอ่ะไก่อะไรเนี่ยขนฟูๆด้วยกำลังหาชื่ออยู่ไม่เห็นนะดูลูกมันให้ขนปุยเลย
ลูกมันขนปุยเลยนะแต่ลูกเขาขนฟูเลยนะไก่พันธุ์อะไรเนี่ยเนอะอ้าวกระต่ายบิงเนี่ยบิงของจริงเลยมั้งเนี่ยมาตามาตาไหนตัวจริงตัวปลอมเนี่ยตัวไหนตัวจริง แล้วตัวไหนตัวปลอม โอ้บิงนี่ไงหูตกข้างหนึ่งบิงแน่นอนตัวนี้มาตาตัวนี้ตัวอะไรคะ อันนี้ก็โอเวอร์จังไม่กัดหรอกเขาแค่มาทักทายเฉยๆลูกจับได้เขาไม่ได้กัดหรอกแต่ว่าอย่าเอามือไปตรงปากเขาเอาตรงหน้าเนี่ยตรงหน้าไอตัวนี้ตัวกัดนะมาตาชอบไหมเนี่ยชอบไหมเนี่ยมันเหมือนโพนี่เลยมีผมหน้าม้าเหมือนมาตาเลยจับเบาๆแบบนี้แท้เลยใช่ปะของแท้ ไหนมาตาดูที่เห็นไหมปลาช่อนทำไมซอนใหญ่เลยอะโอ้ ใหญ่ก็ตัวเองอีก เห็นไหมนี่ไม่ต้องปีนนี่ก้มดูนี้ก็เห็นแล้วเนี่ยเห็นไหมน่ะเห็นมากเลยนะโอ้3 ตัวเลยพี่น้องเขาเลี้ยงไก่เอาไว้แล้วขี้ไก่มันก็ลงไปก็กินมาตามีห่านได้นะดีเนาะ